เดี๋ยวจะเข้าสู่ขั้นตอนการที่จะยกบ้านมาแล้วมันนานไหมเนี่ยปกติอะไม่เกิน10 นาทีไม่เกิน10 นาทีมาเลยพี่สวัสดีครับดีไซน์ฟันกับผมแก๊ปธนาเวศนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ไปเจอกลุ่มเพื่อนที่เรียนสถาปัตย์จุฬามาด้วยกันนะฮะแล้วก็ได้รู้ว่าเพื่อนผมกลุ่มนี้เนี่ยเขารวมตัวกันก่อตั้งแบรนด์หนึ่งที่ชื่อว่าอิสราริฟวิ่งครับซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยรับออกแบบแล้วก็ผลิตบ้านสำเร็จรูปครับข้างๆผมนี่ก็คือเพื่อนที่ผมพูดถึงนะครับคุณแต้วเองครับผมสวัสดีครับแต้วสวัสดีค่ะแต้วณัฐพรเตมีรักนางเอกช่อง3เดี๋ยวนะนี่อีกแต้วหนึ่งครับผมเป็นสถาปนิกนะอันนี้คือบ้านสำเร็จรูปใช่ค่ะที่ทางแต้วกับแก๊งเพื่อนทำกันใช่อันนี้มันเป็น2ชั้นด้วยอ่ะ2ชั้นแล้วมีหลายยูนิตต่อกันด้วยน่าสนใจมากเดี๋ยวให้แต้วพาเราเข้าไปดูข้างในก่อนแต่ว่าเป็นด้านหน้าของตัวบ้านนะโอเคครับเฮ้ยอันนี้เป็นประตูทางเข้าเหรอเนี่ยเลื่อนอย่างนี้เลยโอ้โหเฮ้ยเท่มากเลยอ่ะอันนี้ก็คือเป็นทางเข้าหลักเลยนะคือจะบอกว่ามันดูเป็นบ้านสำเร็จรูปก็ใช่อ่ะแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งก็รู้สึกว่ามันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอต้องถามแต้วก่อนเลยเพราะว่าเราเองรวมถึงหลายๆคนด้วยก็ยังมีความสงสัยว่าบ้านสำเร็จรูปเนี่ยมันคืออะไรบางครั้งเราก็เคยได้ยินแบบบ้านแบบน็อกดาวน์อะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามันอยู่ในบ้านสำเร็จรูปด้วยไหมอะไรเงี้ยบ้านสำเร็จรูปเนี่ยเป็นคำภาษาไทยที่มาจากคำภาษาอังกฤษว่า prefabrication ป่ะใช่ prefabrication เนี่ยแหละเป็นระบบการก่อสร้างแบบหนึ่งก็คือสร้างที่โรงงานแล้วไม่ได้มาสร้างหน้างานเลยคำว่า pre เนี่ยก็คือเหมือนสร้างก่อนหน้าแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่ได้มีการมาสร้างอะไรที่ตรงพื้นที่บริเวณนี้จริงเสร็จจากโรงงานมาเลยแล้วคุณก็ขนย้ายมาซึ่งจากอันนี้ก็คือเอามาวางเลยแหละถูกต้องค่ะส่วนตัวนี้ที่เราทำจะเรียกว่าบ้านแบบโมดูล่าเป็นประเภทหนึ่งของ prefab นั่นแหละเป็น3 มิติเลยมีกว้างยาวสูงเป็นกล่องเลยขนส่งบนรถบรรทุกเนี่ยมาที่หน้างานแล้วใช้เครนยกวางอันนี้คือแบบแรกโมดูล่าแบบแรกที่เราทำแบบที่2แบบที่2นี่ต้องได้ยินบ่อยแน่คำว่า knock down สร้างมาเป็นชิ้นๆอาจจะมีเป็นผนังเป็นชิ้นพื้นชิ้น1 ชิ้นแล้วขนส่งมาที่หน้างานแต่ที่หน้างานเนี่ยต้องมีการมาประกอบใหม่คล้ายๆเฟอร์นิเจอร์น็อกดาวน์ที่แก๊ปจะต้องไปซื้อที่ร้านแล้วเอามาประกอบต้องใช้เวลาที่หน้างานประมาณ1และนอกจากโมดูล่านอกจากน็อกดาวน์แล้วมีอะไรอีกไหมมีเป็น precast คำนี้ก็เคยได้ยินอยู่นะ precast จะเป็นคอนกรีตที่ทำที่โรงงานแล้วก็ขนส่งมาประกอบที่หน้างานซึ่ง precast เนี่ยอย่างคอนโดที่เราเห็นเนี่ยจะเร็วมากเลยนะขึ้นแต่ละชั้นรวมไปถึงอย่างพวกรถไฟฟ้าพวกอะไรอย่างนี้รางรถไฟฟ้าที่เป็นโครงสร้างมันก็คือเสร็จมาจากโรงงานแล้วเหมือนกันแล้วก็มาประกอบกันข้างหน้าทางด่วนอะไรเงี้ยทั้งหมดนี้3ชนิดอย่างที่แต้วบอกมันก็คืออยู่ภายใต้ prefab ใช่ก็คือเรียกว่าเป็นระบบการก่อสร้างที่เสร็จมาจากโรงงานแล้วแล้วทำไมแต้วถึงมีไอเดียว่าอยากจะทำลักษณะบ้านรูปแบบนี้เราไปเห็นปัญหาอะไรจากลูกค้าหรือเปล่าณยุคปัจจุบันเนี่ยแรงงานเราเริ่มมีน้อยงานฝีมือดีนะใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของเวลาด้วยไหมเวลานี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับลูกค้าบางท่านเลยล่ะเพราะเขาไม่มีเวลามาคุมหน้างานเขาไม่มีเวลามาคุมช่างที่บ้านสำเร็จรูปโมดูล่าเนี่ยก็จะตอบโจทย์เพราะว่าโครงสร้างทุกอย่างทำที่โรงงานเขาไม่ต้องมาดูแลหน้างานไม่ต้องมาคุมช่างที่บ้านเลยก็ถือว่าเห็นปัญหานะแล้วก็เลยสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่ามีคนสนใจจะทำเนี่ยโดย process วิธีการคือยังไงสมมติว่าเราสนใจแล้วเราเดินเข้ามาหาแต้วที่บริษัทเนี่ยมันจะเริ่มจากทำอะไรก่อนก็จะต้องสอบถามก่อนว่าต้องการห้องแบบไหนเป็นฟังก์ชันที่แก๊ปอยากได้แล้วจากนั้นก็จะมีการส่งสถาปนิกไปดูขนาดไหนจะพอดีจะหันหน้าบ้านไปทางไหนให้สัมพันธ์กับบ้านเดิมเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการออกแบบแล้วก็ส่งแบบมาให้เราดูอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะแบบเอามาลงให้กับเราได้เงี้ยโดยระยะเวลาทั้งหมด
ระยะเวลาก่อสร้างที่โรงงานเราจะใช้45 วัน45 วันก็จะเสร็จสำเร็จพร้อมใช้งานแล้วติดตั้งนี่ล่ะติดตั้งแค่ถ้าก้อนเดียวก็วันเดียวคือถ้าสมมุติว่าเสร็จจากโรงงานแล้ววันรุ่งขึ้นเอามายกบัง1 วันแล้วเราก็เข้าอยู่ได้เลยใช่โอ้ไวมากนะแล้วนอกจากไวคืออย่างที่บอกมันไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายอะไรที่บ้านเราอีกแล้วอันนี้ก็น่าสนใจแล้วคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะแบบเห็นข้อดีของมันชัดเจนขึ้นแล้วแล้วบ้านสำเร็จรูปแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างอ่ะใครที่เขาจะมาเลือกใช้กันลูกค้าบางกลุ่มก็จะมีพวกที่ทำให้ลูกอะค่ะลูกแล้วก็เป็นห้องนั่งเล่นลูกอะไรเงี้ยสำหรับผู้สูงวัยเราก็มีเหมือนกันอันนี้ก็ชัดเจนนะบางคนอาจจะแบบว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เคยอยู่ชั้น2หรืออะไรอย่างนี้นะหรือแบบห้องไม่พออยากให้มาอยู่ด้วยกันในบ้าน1 หลังก็อาจจะทำเป็นบ้านเล็กๆให้คุณพ่อแม่มาอยู่เป็นห้องนอนเราไม่ต้องให้ท่านเดินขึ้นชั้น2เนาะมีออฟฟิศทำเป็นออฟฟิศเล็กๆอันนี้ก็เห็นภาพชัดเจนอย่างพวกร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ก็น่าจะได้นะร้านกาแฟก็มีนะจริงๆก็คือทำได้หลากหลายตามแต่ความต้องการหรือว่ารูปแบบไลฟ์สไตล์คือทางเราเนี่ยจะมีสถาปนิกไปสำรวจหน้างานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าจะวางได้ไหมมีการวัดหน้างานซึ่งสถาปนิกที่ออกแบบก็คือเต้าเองนี่แหละใช่ไหมใช่ทีนี้ต้องถามต่อว่าแล้วมันมีข้อจำกัดในเรื่องงานออกแบบยังไงบ้างขนาดเนี่ยได้ตั้งแต่เล็กเท่าไหร่ไปจนถึงใหญ่ขนาดไหนคือเราเนี่ยจะทำเป็นแบบมาตรฐานไว้แล้วก็ขนาดมาตรฐานมี3ไซส์มีไซส์ S คือ3 คูณ 3 เมตรไซส์ M 3 คูณ 4.5 แล้วก็ไซส์ใหญ่สุด3 คูณ 6.3 ถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็คือเอากล่องเนี้ยมาต่อกัน2 กล่อง3 กล่องพื้นที่ก็ไม่จำกัดแล้วมันสามารถต่อไปได้ใหญ่ขนาดไหนอะสมมติว่าถ้าใหญ่กว่าบ้านหลังนี้ทำได้ไหมได้เลย1 ชั้นยาวๆไปก็ได้หรือจะขึ้น2 ชั้นแบบหลังเนี้ยก็ได้จริงๆอันนี้มันก็เป็นวิธีการในการที่จะทำให้เนี่ยทุกคนเข้าใจคำว่าโมดูล่ามากขึ้นโมดูล่าคือระบบที่มันออกแบบมาแล้วมันสามารถที่จะต่อขยายได้เพราะจริงๆมันก็คือการซ้ำๆของมันออกต่อไปใช่ไหมเป็นกล่องโอเคเดี๋ยวเราให้แต้วพาเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงอยากจะไปดูแล้วว่ามันเหมือนหรือแตกต่างบ้านทั่วๆไปยังไงบ้างนะครับโอเคครับได้ค่ะเฮ้ยเข้ามาด้านในนี่บ้านเลยนะแต้วก็บอกก็บ้านแหละก็มันบ้านสำเร็จรูปใช่ไหมแต่แค่ว่าเรารู้สึกว่ามันดูแบบสมบูรณ์แบบเลยอ่ะเนี่ยมีครัวมีแอร์แล้วตรงนี้ยังเป็นดับเบิลวอลลุ่มอีกใช่ตอนแรกนี่เราไม่มีในหัวเลยว่าบ้านสำเร็จรูปนี่มันสามารถทำเป็นดับเบิลวอลลุ่มแบบนี้ได้คือมันเสร็จ2 ชั้นแบบนี้มาตั้งแต่ที่โรงงานเลยเหรอใช่นี่คือ8 ยูนิต8 ส่วนใช่แล้วค่อยมา8 ชิ้น8 กล่องกล่อง8 กล่องแล้วก็ค่อยมีการมาเชื่อมต่ออะไรกันตรงนี้ที่นี่ก่อนอื่นต้องให้แต้วบอกก่อนว่าไอ้เรื่องของโครงสร้างวัสดุพอเราเข้ามาอยู่ด้านในแล้วเนี่ยทั้งพื้นผนังหรือว่าตรงหลังคาเนี่ยพอมันเป็นบ้านสำเร็จรูปเนี่ยความแข็งแรงหรือว่าการเลือกใช้วัสดุของเราเนี่ยมันจะแตกต่างจากบ้านธรรมดาทั่วไปไหมโครงสร้างบ้านเป็นโครงสร้างเหล็กที่คำนวณโดยวิศวกรเพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าแข็งแรงแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะไม่ต้องห่วงเลยแล้วเรื่องของความร้อนเนี่ยเรามีการจัดการยังไงบ้างบ้านของเรานี่เราจะกรุฉนวนทั้งหลังเลยกันความร้อนมาจากภายนอกครับก็คือทั้งในส่วนของผนังส่วนของหลังคาใช่อย่างหลังคานี่เราเลือกใช้วัสดุเป็นอะไรเป็นเมทัลชีทแล้วก็มีฉนวนกันความร้อนวัสดุภายในบ้างมันจะทนไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอย่างเราดูด้วยตาเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันเป็นผนังเบาแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่แบบวัสดุอย่างไม้คือแน่นอนมันไม่ใช่ไม้จริงอยู่แล้วการเลือกวัสดุเนี่ยที่มันมีความทนทานเราเลือกอะไรบ้างเราใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดเคยได้ยินไหมเป็นแผ่นเป็นวัสดุแผ่นชนิดหนึ่งที่มีส่วนผสมของซีเมนต์ปลวกจะไม่กินทนร้อนทนชื้นไม่มีปัญหาแล้วอย่างส่วนของพื้นเนี่ยพื้นนี่ก็เป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดเหมือนกันแล้วกรุด้วยวัสดุพื้นเป็นกระเบื้องยาง
อันนี้ก็เช่นเดียวกันเรื่องของความแข็งแรงทนทานแล้วก็อย่างพวกลวดลายต่างๆนี่จริงๆก็สามารถเลือกได้ใช่ไหมได้ก็คือแล้วแต่เลยว่าคุณจะชอบรูปแบบของเป็นลายไม้ลายอะไรสีเสืออะไรยังไงสามารถเลือกได้หมดใช่โอเคงั้นเดี๋ยวให้เต้าพาเดินดูบ้านนี้อีกสักนิดนึงดีกว่าอยากจะขึ้นไปดูชั้น2แล้วก็อาจจะให้เต้าเล่าดีเทลนิดนึงว่าในส่วนของการก่อสร้างเนี่ยตอนติดตั้งมันเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันนะนี่ห้องนอนอันนี้ชั้น2ก็ขึ้นมาโอ้เป็นห้องนอนนี่เป็นตู้เสื้อผ้านะนี่เตียงนอนอยู่ที่เลยทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำไฟบ่อพักสิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆมีการเดินท่อเดินสายอะไรยังไงบ้างไหมเราเดินท่อร้อยสายไฟภายในผนังเลยส่วนห้องน้ำพวกท่อน้ำเราก็อยู่ในผนังการทำห้องน้ำเนี่ยเราจะใส่กันซึมเพื่อกันน้ำซึ่งเรื่องความทนทานอะไรก็ไม่ต้องกังวลเทียบเท่ามาตรฐานการก่อสร้างบ้านทั่วไปเลยมาถึงเรื่องของราคาซึ่งหลายๆคนก็น่าจะอยากรู้การที่ทำบ้านสำเร็จรูปแบบนี้เนี่ยราคามันแตกต่างจากบ้านที่แบบเราให้ช่างมาก่อสร้างในที่มากน้อยแค่ไหนราคาเนี่ยจริงๆก็พอๆกันเมื่อเทียบกับวัสดุก่อสร้างเกรดเดียวกันก็คือจะบอกว่าเราเองก็ใช้ของที่คุณภาพดีนะแต่ว่าถ้าเกิดราคามันพอๆกันแบบนี้เนี่ยจริงๆโหเวลาก็ประหยัดกว่าความวุ่นวายก็น้อยกว่าเนอะแล้วคุณเองก็ไม่ต้องเสียเวลามาแบบเฝ้าช่างอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ก็ดีกว่าดีใช่ไหมนี่เหมือนอวยเพื่อนชัดๆเลย ตอนแรกเราคิดว่ามันน่าจะแพงกว่านะแต่โอเคก็ถือว่าน่าจะได้ข้อมูลที่แบบครบถ้วนแล้วสำหรับหลายๆคนที่ถามมาในเพจด้วยมีอีกหนึ่งคำถามแล้วกันอันนี้เราถามเองเลยในฐานะที่แบบเป็นเพื่อนกันทุกอย่างแล้วว่ามันก็ต้องมีข้อเสียถ้าแบบเอาแบบตรงไปตรงมาเลยบ้านสำเร็จรูปเนี่ยในมุมมองของแต้วที่เป็นสถาปนิกเนี่ยคิดว่ามันมีข้อเสียอะไรบ้างระบบสำเร็จรูปเนี่ยค่อนข้างจะใหม่กับประเทศไทยเพิ่งมาเมื่อไม่น่าจะถึง10 ปีวัสดุเนี่ยก็จะแตกต่างกับพวกสร้างในที่เพราะนี่คือบ้านโครงสร้างเล็กฟีลลิ่งวัสดุอาจจะคนไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคยมันเป็นวัสดุแผ่นที่มาต่อกันมีความเดินแล้วไม่แน่นเหมือนคอนกรีตแต่ไม่ใช่ไม่แข็งแรงนะเป็นธรรมชาติของวัสดุหนึ่งคุณสมบัติของเขาเนอะที่แบบว่าโอเคคุณอาจจะต้องเปิดใจยอมรับนิดนึงอะไรอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ฟีลลิ่งมันเป็นแบบนี้เนี่ยแต่มันไม่ได้ไปมีผลกับเรื่องของความแข็งแรงใดๆเลยอันนี้ก็คือให้เต้าแบบยืนยันเลยนะมันเหมือนเราไปเดินบนพื้นไม้ที่เป็นบ้านไม้อ่ะมันก็คือแบบเดียวกันเลยมีความยืดหยุ่นนิดๆตอนนี้ก็ได้เห็นบ้านสำเร็จรูป2ชั้นแล้วนะของ Isra Living แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนการที่เขาแบบยกบ้านมาเลยแล้วก็ได้นัดกับเอกไว้แล้วซึ่งเอกนี่ก็คือเป็นเพื่อนถาปัดผมอีกคนนึงนะที่อยู่ในแก๊งนี้แก๊งเดียวกันครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าตอนเขายกบ้านมาลงเนี่ยมันจะเป็นยังไงและใช้เวลาเร็วแค่ไหนตามผมไปครับตอนนี้เอกก็พาเรามาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการยกเอาบ้านของอิสราเนี่ยมาวางไว้ครับผมต้องให้เอกเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเวลามาเนี่ยมันจะมีรถเครนใหญ่ๆแบบนี้เลยใช่ไหมใช่ครับในการยกบ้านคือเราก็จะใช้เครนในการที่จะยกร้อยข้ามมาแล้วก็มาวางอยู่ที่ตรงพื้นที่ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับโอเคครับนี่ก็ได้เห็นแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการยกมาวางเดี๋ยวเราจะได้เห็นขั้นตอนกันเลยนะตอนนี้ให้เอกพาไปดูพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่เดิมมันเป็นยังไงแล้วก็เราต้องมีการเตรียมพื้นที่ยังไงบ้างจากบ้านหลังนี้นี่คือจะวางตรงนี้เลยใช่ไหมใช่จะวางตรงนี้เลยแล้วก็ล้ำออกมาข้างหน้าอีกหน่อยนึงตรงนี้ที่เดิมเขาเป็นอะไรอ่ะแต่เดิมเขาเป็นศาลาก็เป็นแท่นคอนกรีตนะครับแล้วก็มีศาลาอันนี้เห็น4เสาอยู่ตรงนี้นะแสดงว่าบ้านเราก็คือจะวางส่วนหนึ่งอยู่บนแท่นตรงนี้บนแท่นปูนแล้วก็พาดไปตรงนี้ด้วยเข็มเหล็กตอนนี้
ทีมวิศวกรของเราเนี่ยได้มาประเมินและว่าไอ้พื้นที่ปูนตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะรองรับร่วมกับเข็มเหล็กได้ตรงนี้ที่เราเห็นนี่คือเข็มเหล็กตรงนี้ก็มี4ต้นแบบนี้มันมีคนถามมาในเพจกันว่าแบบแล้วในเรื่องความแข็งแรงเราจะมั่นใจได้ยังไงอย่างเข็มเหล็กเข็มคอนกรีตอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทางอิสลามมีวิธีการจัดการยังไงเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เข็มปูนนะครับเข็มปูนมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ตอบโจทย์กับงานของเรางานของเราคือต้องการความเร็วความสะดวกและความสะอาดนะฮะเข็มปูนค่อนข้างเลอะเทอะความแข็งแรงเราไม่รู้ตัวเลขจริงๆของมันไม่รู้ตัวเลขทางวิศวกรรมของมันว่าความหนาแน่นของดินเนี่ยมันควรใช้เข็มที่เท่าไหร่เข็มเหล็กเนี่ยมันเป็นระบบที่เขาจะมาทดสอบความหนาแน่นของดินก่อนอันนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยใช่ครับเพราะฉะนั้นพอเขาทดสอบความหนาแน่นของดินแล้วเนี่ยเขาก็จะประเมินว่าเขาต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยขนาดเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ในการที่จะรองรับบ้านน้ำหนักของเราครับสมมุติถ้าเกิดว่าดินตรงนั้นมันไม่ได้หนาแน่นมากเขาจะแก้ปัญหายังไงฮะเข็มมันจะต้องเป็นแบบไหนเข็มมันอาจจะอ้วนขึ้นหรือเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ขึ้นเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ขึ้นหรือจำนวนเพิ่มมากขึ้นสามารถรองรับเรื่องความแข็งแรงได้แน่นอนครับใช่ถูกต้องเราคุยกันด้วยตัวเลขทางวิศวกรรมนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่พร้อมแล้วครับที่เดี๋ยวจะเอาบ้านยกมาวางแล้วนะครับผมมันนานไหมเนี่ยปกติไม่เกิน10นาทีไม่เกิน10นาทีเร็วมากๆเดี๋ยวจะลองดูฮะไม่รู้จะเร็วขนาดจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับครับมาเลยพี่เอาละฮะตอนนี้บ้านก็ลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วตะโกนนิดนึงนะจริงๆมันเป็นเสียงเครนอย่างที่เอกบอกมัน15นาทีแต่เหมือนเมื่อกี้น้อยกว่านั้นด้วยนะน้อยกว่าแป๊บเดียวก็ยกมาวางลงเลยอย่างหลังนี้เนี่ยเขามีต้องเก็บอะไรอีกบ้างเพราะจริงๆเท่าที่ดูเนี่ยมันก็เกือบจะ 100% แล้วใช่เกือบจะ 100% แล้วเดี๋ยวเราจะทำการปรับระดับพื้นบ้านกันอีกทีนึงนะฮะเราจะมีการตั้งเสาก็คือไอ้ตรงส่วนของเข็มเหล็กเมื่อกี้ที่บอกใช่ครับใช่ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการปรับระดับให้มันได้ระนาบเดียวกันโอเคแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าคือบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือเป็นเคสพิเศษที่เขามีตรงแท่นปูนมาอยู่แล้วถ้าเป็นหลังอื่นเนี่ยมันก็จะวางบนเข็มเหล็กเลยใช่ไหมวางบนเข็มเหล็กเลยใช่เราจะมีการตั้งเสาอะไรจากข้างนอกมาวางก็จะเรียบร้อยเลยโอเคครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยนอกจากการเก็บความเรียบร้อยแล้วเรื่องของน้ำเรื่องของไฟเนี่ยมันจะทำยังไงฮะคือในตัวบ้านอันนี้เนี่ยเราเดินไฟมา 100% แล้วในบ้านอันนี้เราก็จะมีตัวสายเมนโผล่ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีช่างไฟไปต่อเข้ากับตัวไฟเมนบ้านอีกทีหนึ่งเหมือนเราซื้อทีวีอย่างนั้นเอาพอทีวีเราติดตั้งเสร็จปุ๊บก็หาปลั๊กเสียบให้มันแค่นั้นเลยคือมันสำเร็จรูปมากจริงๆนะสำเร็จรูปมากครับแล้วก็เมื่อเดินสายน้ำไฟเรียบร้อยแล้วเข้าอยู่ได้เลยไหมเข้าอยู่ได้เลยตอนเย็นเข้าอยู่ได้เลยด้วยเรื่องของสีเรื่องของกลิ่นอะไรก็คือจริงๆมันเสร็จมาสักพักจากโรงงานแล้วใช่ทั้งโปรเซสเนี่ยอันจริงๆตีง่ายๆสักครึ่งวันก็ได้เสร็จครึ่งวันใช่ถือว่าสะดวกมากๆคือตั้งใจเอามาใช้ทำงานค่ะเอามาเหมือนแยกออกจากตัวบ้านเพื่อมันจะได้สะดวกเวลาเราทำงานบางทีเราต้องการแบบสมาธิอะไรอย่างเงี้ยคอนเซนเทรตกับงานก็แยกไปเพราะว่าที่บ้านมีลูกเล็กก่อนที่จะมาเลือกบ้านสำเร็จรูปนะคะปันก็มองไว้หลายๆเจ้าทั้งแบบบ้านที่เหมือนต้องมาก่อสร้างเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มองไว้แต่ว่าที่กลัวก็คือกลัวแบบผู้รับเหมาแบบเทเนาะอย่างเงี้ยใช่คือที่ชอบมากที่สุดที่ประทับใจก็คือเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยค่ะที่แบบวันเดียวเสร็จไม่รบกวนเราแล้วก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านด้วยที่บริษัทเองก็ช่วยแบบคอยแนะนำแล้วก็คือให้บริการแบบติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะสะดวกค่ะ
สาเหตุที่เลือกจริงๆแล้วก็คือตอบโจทย์เรื่องของความเร็วมากค่ะแล้วก็เราสามารถจำกัดงบประมาณของเราได้ด้วยว่าเราตั้งใจไว้เท่านี้แล้วมันก็สามารถตอบโจทย์เราได้แล้วก็มันยังช่วยในเรื่องของรักสิ่งแวดล้อมเวลามาทำที่บ้านนะคะเขาสามารถควบคุมในเรื่องของฝุ่นแล้วก็เรื่องจำกัดเวลาได้เป็นอย่างดีค่ะขั้นตอนที่เอาเข้ามาบ้านมาวางที่นี่ค่ะซอยมันค่อนข้างเล็กมากแล้วก็เป็นซอยย่อยทางอิสลาเข้ามาดูหลายรอบมากพอเข้ามาดูแล้วเขามีวิธีการคิดที่ค่อนข้างเฉียบคมนะเพราะว่าเขาใช้รถเล็กในการที่จะขนย้ายแล้วก็ในถนนด้านหน้าทางเข้าบ้านเนี่ยค่อนข้างแคบเขาใช้รถเครน2 คันยกมาเป็นบล็อกเป็นโมดูลมาจัดเรียงกันไว้แล้วก็ยกลงมาแล้วก็เลื่อนใช้วิธีการเลื่อนที่แทนจะใช้เป็นการยกข้ามเลื่อนเข้ามาในบ้านเราแล้วก็ใช้เครนในบ้านยกต่อวางค่อนข้างเร็วแล้วก็คอนโทรลเวลาได้ดีไม่ถึง1 วันในการวางทั้งหมดเราอยู่กันมา2 สัปดาห์แล้วค่ะอยู่จริงใช้จริงนอนจริงเลยค่ะ ความรู้สึกก็เหมือนบ้านปกติเลยค่ะเหมือนมากๆแต่ที่ชอบก็คือทุกวันนี้ก็ยังชื่นชมบ้านตัวเองอยู่ ก็คือเป็นอย่างที่ต้องการแล้วก็ความรู้สึกเหมือนบ้านทุกอย่างเลยมันจะเป็นอารมณ์ด้านนอกเหมือนคล้ายๆกับร้านกาแฟบางคนก็จะมองว่าเป็นออฟฟิศแต่พอเข้ามาเนี่ยมันจะมีอารมณ์ของความเป็นบ้านมากขึ้นก็คือฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนตอบโจทย์เอาคอนโดมิเนียมขนาดดูเพล็กซ์มาไว้ที่บ้านค่อนข้างที่จะกระทัดรัดแล้วก็อยู่กันได้อย่างสบายแล้วก็ลงตัวค่ะความรู้สึกก็ปลอดภัยเหมือนอยู่บ้านทั่วไปเลยค่ะตอนนี้นี่ก็ถือว่า 99.99% แล้วใช่ครับก็หลังจากที่เราวางบ้านเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาทำในส่วนของอุปกรณ์เสริมของมันอย่างเช่นตัวกันศาสตร์ตัวครอบหลังคานะฮะโคมไฟตรงนี้หรือระเบียงพื้นข้างหน้านี้แล้วก็จะเป็นตัวที่เรามาต่อพวกงานระบบนะก็เป็นพวกงานไฟที่เราต่อเข้ากับตัวบ้านหลักถ้ามีห้องน้ำเราก็จะต่อน้ำดีน้ำทิ้งถังส้วมแล้วก็หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยเก็บงานเสร็จก็อย่างที่บอกก็คือสามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลยนี่ก็คืออิสราลิฟวิ่งนะครับบ้านสำเร็จรูปสำหรับใครที่กำลังมองหาพื้นที่ต่อขยายจากบ้านหลักของคุณนะต้องบอกว่าคุณสามารถที่จะให้ทีมงานสถาปนิกเพื่อนผมเนี่ยออกแบบได้เลยอยากจะได้1 ชั้น 2 ชั้นหรือว่าไปตอบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบไหนของคุณเนี่ยเขาออกแบบให้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องของความสะดวกสบายเรื่องของราคาแล้วก็ไม่ต้องปวดหัวกับการที่ช่างอาจจะทิ้งงานคุณไปด้วยถ้าเกิดคนที่ดูอยู่เนี่ยสนใจสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างฮะก็จะมี Facebook นะครับอิสราลิฟวิ่งนะฮะLine อิสราลิฟวิ่งนะครับแล้วก็เว็บไซต์ israliving.com ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับนี่เป็นทีมสายด้วยของเพื่อนผมเลยซึ่งผมก็การันตีนะในเรื่องของผลงานแต่ถ้าเกิดไม่ดีนี่ก็ถือว่าเราไม่รู้จักกันแล้วกันนะฮะโอเคครับผมนี่ก็คือดีไซน์ฟัน EP นี้นะครับ EP หน้าจะพาไปดูที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันต่อกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ได้ EP หน้าครับ